สวัสดีครับครับชื่ออาจารย์ศิวพงศ์สังประดิษฐ์นะครับก็เป็นอาจารย์ที่คณะสัตวแพทย์มหิดลที่สารยาครับดูแลโครงการบ้านละหมาดสารยาครับก็คงจะเป็นเรื่องเล่าขานมาตั้งแต่ปี 50 นะครับอาจารย์ก็มองเห็นปัญหาในมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะที่สารยาเนี่ยจะมีสุนัขอยู่ตามตึกตามอาคารเรียนอยากจะมีที่แห่งหนึ่งเนี่ยในการดำเนินการกับสุนัขเหล่านี้ในทางเชิงบวกมาดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็มีการป้องกันโรคมีการทำหมันมองไกลไปเลยว่าน่าจะมีสุนัขเข้ามาแล้วก็ออกไปด้วยไม่ใช่เข้ามาอย่างเดียวแรงบันดาลใจก็น่าจะมาจากเรื่องของการที่สุนัขเนี่ยอยู่ตามที่ต่างหรือแม้กระทั่งเรื่องของสุนัขเนี่ยที่มีการผสมพันธุ์กันในกลุ่มหลายๆตัวเนี่ยก็อาจจะมีการเพิ่มปริมาณแล้วก็มองถึงว่าเรื่องของเวลแฟร์เรื่องของสุขภาพสัตว์เนี่ยก็ต้องมีก็จะมีเรื่องของการติดต่อระหว่างโรคนะโดยเฉพาะโรคพยาธิเนี่ยหรือว่าบางทีก็เป็นเด็กเนาะไปเล่นกับสัตว์เหล่านี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่โรคสัตว์สู่คนประเทศไทยเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่อะไรบ้างในเรื่องของสัตว์จรจัดก็คือเราพยายามจะเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็ต้องไม่มีสุนัขจรจัดในพื้นที่ทั่วไปก็เลยมีการไปสร้างเหมือนกับเป็นสถานสงเคราะห์หรือว่าพักพิงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วก็นำสุนัขเหล่านี้เข้าไปเลี้ยงดูอย่างเป็นระบบซึ่งการทำอย่างนี้ก็เหมือนกับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่ว่าก็ต้องทำการสร้างสถานพักพิงเนี่ยก็คือตามชื่อเนี่ยแค่พักพิงเนาะมันไม่ควรจะอยู่นานๆไงให้ปลูกฝังปลูกจิตสำนึกเนี่ยให้กับคนที่จะไปปล่อยเนี่ยให้เขาตระหนักว่าเวลาจะเลี้ยงหมาสักตัวนึงเนี่ยจะต้องคิดก่อนเลี้ยงเนาะสุนัขก็เป็นสมาชิกที่ในบ้านเนี่ยทำไมถึงนำไปปล่อยทำไมถึงทิ้งเขาตรงนี้ถือว่าสร้างได้ตั้งแต่ในวัยเด็กแต่จะมีการลงไปถึงระดับมัธยมประถมเนี่ยก็ไม้แก่หรือว่าไม้ที่ดัดหญ้าเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมีกระบวนการหนึ่งเนาะที่จะไปกำกับเช่นการจับปรับตอนนี้ก็มีเรื่องของกฎหมายเรื่องของพรบฮะสวัสดิภาพสัตว์ซึ่งการปล่อยการทิ้งพวกนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่นำไปโยงได้นำไปแจ้งความได้ครับเราเห็นได้เลยว่าเราใช้โซเชียลเป็นหลักเรื่องของ Facebook เรื่องของการทำคลิปทำและสื่อต่างเนี่ยซึ่งแน่นอนตอนนี้มีคนเข้ามาเห็นเราเยอะมากถ้าดูจากตัวยอดวิวหรือว่ายอดกดไลค์หรือว่าและที่สำคัญก็คือคนเนี่ยได้เห็นกิจกรรมที่เราทำกันมากขึ้นเช่นเรื่องของจิตอาสาอันนี้ที่เนี่ยก็ตามมาเรื่องของที่เราเนี่ยเป็น PR ให้รู้จักโครงการสังคมไทยกำลังเน้นรณรงค์มากเลยเรื่องของจิตอาสาซึ่งก็จะมีนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้ามาทำทุกปิดเทอมหรือว่าวันหยุดเนี่ยเยอะมากเลยครับตอนนี้ที่มากันขอบคุณอาจารย์มาก ครับขอบคุณครับ